อีพิโซดสุดท้ายผมเคยขึ้นเรือที่ห้วยทรายไปถึงเมืองปากแดงถ้าคุณยังไม่ได้ดูตอนนี้ผมแนะนำดูก่อนมองดูตามลำคลองเหล่านั้นเรือที่ล่องลอยนิ่งสงบมีจิตวิญญาณแห่งการพเนจรพวกมันมาใกล้สุดขอบโลกเพียงเพื่อเติมเต็มแม้แต่ความปรารถนาเล็กน้อยของเธอยามอาทิตย์อัสดงอาบทุ่งนาลำคลองและทางนครด้วยสีไฮยาซินและทองโลกลับไหลในแสงอบอุ่นอ่อนโยนปักแบงเป็นเมืองที่ติดกับแม่น้ำละครับที่นั่นก็มีนักท่องเที่ยวผ่านมาเยอะมีทางโรงแรมกับร้านอาหารนะครับปกติส่วนใหญ่นะนักท่องเที่ยวอยู่แค่1 คืนนะครับที่นั่นมันก็สนุกเพราะว่าเราเห็นนักท่องเที่ยวได้แบบฝรั่งแล้วก็คนจีนก็มีเยอะด้วยนะครับตอนเช้าถ้าอยากกินเล่นมีร้านขายแบบครัวซองหรือมีร้านอาหารคนจีนอยู่ด้วยครับถ้าเราอยู่มากกว่า1 คืนที่ปักแบงเราสามารถไปเที่ยวได้ฝั่งตรงข้ามที่มีเขตรักษาพันธุ์ช่างหลังจากนั้นเวลาทุกคนกลับมาที่เรือเราก็ไปต่อละครับแต่ที่นั่นนะผมเคยทำเที่ยวนี้ตอนเดือนมกราคมนะครับและตอนเช้านะหนาวมากนะประมาณ10 องศา12 องศานะครับตอน11 โมงเช้าเราเคยไปเที่ยวที่หมู่บ้านที่เขาทำผ้าละครับทำผ้าให้ขายแล้วก็เขาทำเหล้าขาวด้วยครับพี่เป็นคนที่เกิดที่นี่หรือเปล่าเกิดที่นี่ใช่ไหมครับใช้ชีวิตที่นี่ทั้งชีวิตใช่ไหมครับโอ้ยใช้ชีวิตที่นี่อยู่ที่นี่ก็ดีนะและไกด์พูดว่าหมู่บ้านที่นี่เป็นบ้านที่เป็นเก่าเป็นบ้านเก่าๆแต่มันมีอยู่3 ชนเผ่ามันมีละลุมก็มีละทึงครับก็มีมงละสุ่งเด้มงแล้วพี่แบบเลี้ยงวัวหรือเลี้ยงสัตว์ครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงแบะเขาปลูกข้าวด้วยหรือเปล่าเที่ยวนี้ปลูกข้าวใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้เลยมันยามน้ำทำหน้าแล้วได้เป็นตัวควายตัวงัวแล้วไปอยู่เป็นฟาร์มเป็นฟาร์มครับเนี่ยแบบเป็นคอกเลี้ยงโอเคหวานย่าให้ไม่กินโอเคครับขอบคุณครับพี่ครับอันนี้คืออะไรครับเหล้าข้าวใช่ไหมครับ and the เหล้าวิสกี้ฮะเหล้าขาวแรงเนาะ
เป็นอันนี้เป็นกี่องศาล่ะครับกี่ดีกรีล่ะครับ ประมาณ 50ละโอ้รู้สึกร้อนๆนะที่ลงในข้างในนะ 50อันนี้เรา โอเค เราเห็ดด้วยแบบข้าวตะลิ ใช้ข้าวอันนี้ใช่ไหมครับ ข้าวเหนียว ฮะ แล้วจะบ่มีสารเคมีเพราะว่าทุกอย่างเราเห็ดจากข้าว ฮะคือถ้า อันนี้ห้ากระต้ม40 นาทีหรือ1 ชั่วโมงมันจะมีเหล้าออกมา อันนี้จะบ่แม่นเหล้าเถื่อ ครับ อันนี้มันจะเป็นอายน้ำธรรมดา ถ้าไฟแรงๆแล้วมันก็จังลง ครับ อ่า คือทั้งหนึ่งแบบนี้ทั้งเต็มทำได้กี่ขวดครับ มันขึ้นกับว่าเราใส่ลายหรือว่าใส่น้อย ฮะ ถ้าใส่ประมาณซัมนี้ก็ได้ประมาณใส่ซัมนี้ได้ประมาณ20อันถ้าเป็นอันนี้จะได้เกือบ30ปลายประมาณ36 37 37แล้วโอเค 37อันนี้ถ้าใส่เขาใส่น้อยสิก็ประมาณ21ประมาณ20กวง20ประมาณ20 ฮะโอเคครับผมข้อดีเวลาอยู่บนเรือคือเราได้พบคนอื่นได้ง่ายๆครับสวัสดียินดีที่ได้รู้จักผมโชคดีที่ผมได้พบสองคนนี้เป็นสองคนจากสวิตเซอร์แลนด์เป็นคนที่กล้าลาออกจากงานเพื่อออกทำความฝันครั้งหนึ่งในชีวิตพวกพี่ชื่ออะไรครับ Je m'appelle Ramon. Je m'appelle Lolita. ทำอะไรที่นี่ครับที่เราล่ะครับ On est actuellement en voyage sabbatique pendant une année. Et puis là, en ce moment, on fait la croisière sur le Mekong. Donc là, on prend 2 jours où on se relaxe et puis on regarde le Mekong Et on boit des bières. aussi. อ๋อปกติเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่เป็นแบบโรแมนติกแต่มีฝรั่งหน้าแดงก็คิดว่าจะมาเป็นเพื่อนกับสองคนนี้คือผมมองว่าเขาไม่ว่าอะไรเยอะ Alors en fait normalement c'est une croisière romantique pour 2 personnes mais je me suis dit que j'allais venir vous embêter ça vous dérange pas trop votre présence Absolument pas, on peut être romantique à 3. เอาที่วางโอเคคือมาที่เมืองเรามา2 สัปดาห์แล้วคุณเริ่มจากที่ไหนแล้วคุณจะไปที่ไหนต่อไปล่ะครับ Alors, on a atterri en avion à Vientiane. On a pris le train jusqu'à Luang Prabang. Depuis là, on a été à Nong Khiav, suivi de Luang Namta. Puis on a été en bus à Huai Xai pour finir sur le bateau avec toi. แล้วคุณโลลิตาโชว์ว่าเมื่อกี้นี้โลลิตาถ้ามีเวลาว่างขอมีอาชีพมีอะไรที่ขอชอบทำที่นี่ Ah, มันดีça m'intéresse นะ je dessine. เขาวาดรูปนะ Je dessine. Que- Je Voilà. dessine des moments de mon voyage. Voilà. Par exemple au Honduras, encore au Honduras. Là c'est au Guatemala. Et puis là pour rester en Asie. Voilà, j'ai ça, fait ça, ça c'est bien อันนี้ใหญ่ดูนะ à Taïwan. พลังนะวาดรูปซาลาเปานะ กินสร้างซาลาเปาก็วาดรูปด้วย สนุกมากเลย Alors ça en Thaïlande on appelle ça repeat after me hein. Yes, yes, yes. ซาลาเปา Salapao. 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 ซาลาเปาอร่อยไหม Est-ce que c'est bon ซาลาเปา Ah oui. Oui. Ah oui, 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 oui. หลังจากไปที่ประเทศเราคิดว่าจะไปประเทศไหนครับ Au Cambodge. Cambodge. กัมพูช Et après, la Thaïlande. หลังจากนั้นพี่สองคนนี้เคยพูดว่า
ตามเที่ยวแบบนี้คือใช้เวลาทั้งหมด1 ปีแต่ไม่ใช่แค่ปีเดียวที่มาที่เอเชียคือเคยไปที่อื่น Ah non, ça fait 6 mois qu'on voyage et Ah, on, ça- on a prévu 1 an au total. Ah d'accord, Voilà, ok. oui, oui, oui. Et donc, il y a 6 mois, vous allez commencer où votre voyage? On a commencé au Mexique, après on a passé au Guatemala, Honduras, El Salvador, D'accord, et depuis le Salvador, on a pris l'avion pour Taïwan, d'accord, ensuite le Vietnam, et maintenant on est au Laos. d'accord. ผมคิดว่าหลังจาก6 เดือนนี้ผมคิดว่าสองคนนี้จะไม่กลับยุโรปแล้วนะเป็นคนสวิตเซอร์แลนด์นะคิดว่าน่าจะไม่กลับคิดว่าน่าจะหาทางที่ซื้อบ้านที่นี่มีชีวิตที่นี่นะ Moi en fait moi je pense pour être très sérieux je pense qu'après au bout des 6 mois je pense pas que vous allez rentrer vous allez trouver une solution pour vivre ici acheter une maison trouver un boulot. Vous y avez pensé Krekileo Shamakram. Vous avez déjà pensé ou pas? Tout est possible, moi je dis Ah toujours. oui, on laisse la porte ouverte. Voilà. Ok. ขอบคุณครับนะที่ช่วยบอกชีวิตนะ Merci pour avoir partagé votre expérience. Merci à toi. Et Merci à puis toi. je vous souhaite un bon voyage pour la suite. Merci, Merci. de même. เรากำลังเปลี่ยนแปลงไปมากในขณะนี้เป็นประเทศจีนที่ลงทุนอย่างมหาศาลผ่านโครงการเส้นทางสายไหมบนแม่น้ำเราสามารถมองเห็นได้เมืองใหม่ที่เต็มไปด้วยโรงแรมและคาสิโนเขื่อนและสะพานหลายแห่งของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงทุกสิ่งเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นโดยเจ้าจีนอีกไม่กี่ปีประเทศเราจะไม่เหมือนกับเราในอดีตอีกต่อไป เวลาเราใกล้ถึงลงพระบางเราเริ่มเห็นเรือหลายลำเป็นเรือของรีสอร์ทหรือเป็นครูซหรือเป็นเรือที่เรากินข้าวทำปาร์ตี้กันได้ครับตอนนี้ถึงที่ลงพระบางมาแล้วครับคือผมเป็นอะไรรู้สึกคือแบบก็มีความสุขที่ถึงที่หลวงพระบางผมเป็นเมืองที่ผมไม่รู้จักคือจะรู้ว่ามันมีอะไรบ้างแล้วผมก็รู้ว่าเป็นเมืองที่มันมีอะไรที่ทำได้เยอะมันสวยมันสนุกแบบนี้คือดีใจที่ตอนนี้ก็เสียใจด้วยเพราะว่าใช้เวลา2 วันในเรือแบบนี้มันจริงๆนะเสียดายอยากต่อ2 วันมันไม่พอนะถ้าได้ 2 วันยังไม่พอ อยากได้3 วันหรือ4 วันนะ4 วันนะจริงๆนะ สามารถขี่ได้หลวงพระบางไปเวียงจันทร์ก็ขี่ได้ ก็ไปได้อีกล่ะไปได้ต่อล่ะแต่ว่าเรือเราบริษัทเราไม่ไป ไม่ได้ทำแต่เป็น ไม่ บ ได้ ริษัท ทำ อื่นที่ทำ บริ ได้ ษัท ล่ะ อื่นก็อาจจะทำได้ อืม อืม โอเค บริษัทเราไม่ทำได้ ครับ 2 วันก็คือหลวงพระบางแล้วก็ไปที่บ่อแก้ว อ่าฮะ ไปที่ไทย โอเคโอ้ดีมากเลยโอ้ยอันนี้ไม่รู้เหรอครับ อ่า แล้วจริงๆนะแบบอยู่บนเรือแบบนี้มันก็ไม่รู้เป็นเวลาตอนไหนคือตอนนี้ทุกคนใช้ชีวิตแบบทุกวันยุ่งไปทำงานแบบเครียดอะไรแบบนี้ อืม แต่เวลาอยู่บนเรือแบบนี้มันก็ไม่ได้คิดอะไรเลยลืมทุกอย่าง ใช่ ลืมแล้วก็ใช้เวลาเห็นมีน้ำละลายมีภูเขามีคนอยู่อะไรแบบ ใช่ นี้ ครับ แล้วมันเป็น it's like a dream อืม right it's like a little dream you know นั่นนะ ใช่ อันนี้ ใช่ อันนี้คือรู้สึกที่ผมได้คือตอนนี้ผมเสียใจมากที่มันเสร็จแล้วแต่ผมแน่ใจว่าอันนี้ผมจะทำอีกแน่นอน
แน่นอน ใช่ ผมไม่รู้จะเป็นตอนไหนอืม จะทำอีกแล้วค ห รั วั บ งว่าจะมีโอกาสทำอีกนะครับ ผม ครับ ครับ โอเคพี่ครับ อ่า ขอบใจหลาย ๆ นะ ไม่เป็นไรครับ แล้วพี่เป็นคนสนุกด้วยนะ สนุก ทั้งทางนะ สนุกนะ ตอนเช้าถึ ค ง รับ ตอนเย็นน่ะสนุกมากนะ สนุกทุกวันเลยนะ มัน ส ดีมาก ทุกวันเลย แต่จริง ๆ นะ พี่เคยพูดว่าจะมีคาราโอเกะนะแต่ไม่มีนะ อ๋อ ผม วันนี้ไม่ได้ร้องเพล ครั้ง ง ครั้งหน้าถ้าไปนะอยากได้พี่ร้องเพลงด้วยนะ โอเค ครั้งหน้าถ้าไปนะ ได้ นะ โอเค ได้ สัญญานะ สัญญา โอเค ได้ โอเค นะ จะร้องเพลงให้ดูนะ โอเค โอเคครับ โอเค ขอบคุณมากค ขอ รั บบ คุณครับ ครับผม ครับ ค ขอ รั บบ คุณครับ 2 วัน 2 วันบนเรือที่เคลื่อนไปตามจังหวะของแม่น้ำ มันอาจจะดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับระยะทางที่อาจจะย่นเหลือเพียงไม่กี่ชั่วโมงด้วยรถยนต์ แล้วถ้าจุดหมายปลายทางไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สิ้นสุดหรอ แล้วถ้าการเดินทางไม่มีวันสิ้นสุด บนพื้นน้ำท่ามกลางความไม่รู้การเวลาไม่อาจจะควบคุมเราได้ เราลืมไปว่าเราเป็นใคร ลืมปัญหาและความรับผิดชอบของเรา ครั้งสุดท้ายที่คุณหยุดเพื่อมองทิวทัศน์คือเมื่อไหร่ ไปกับความคิดของตัวเองปล่อยใจให้ว่างเปล่าโดยไม่สนใจคนอื่นโดยไม่มองโทรศัพท์ของคุณ2 วันบนเรือลำนี้ทำให้ผมได้พบกับผู้คนที่น่าเหลือเชื่อผู้โดยสารแต่ละคนมีเรื่องราวของตนเองชีวิตของตนเองและเป็นเวลา2 วันที่พวกเราทุกคนได้แบ่งปันเส้นทางเดียวกันบางคนออกเดินทางเพื่อค้นพบสิ่งใหม่ๆบางคนแม้อายุจะมากแต่ไม่เคยหยุดท่องเที่ยวและบางคนกล้าพอที่จะลาออกจากงานขายทุกอย่างที่มีเพื่อออกเดินทางร่วมกันเพื่อค้นหาความหมายของชีวิตที่เคยว่างเปล่าวงเป็นตัวของตัวเองใช้ชีวิตดูแลคนที่รักคุณและวงมีความสุข